มันมีเรื่องตลกที่น่าสลดใจถ้าลองคิดดูนะครับตอนนี้นายกอยู่ที่จีนคุยเรื่อง AI รัฐมนตรีดีก็จะมี THAI Passport ข่าวบริษัทจะมาลงทุน Data Center ก็เต็มไปหมดแต่ในขณะเดียวกันระบบคัดกรองบัตรคนจนของเรายังไม่ไปไหนเลยประกาศผลบัตรคนจนรอบล่าสุดครับจาก18 ล้าน 8 แสนคนปรากฏว่ามีคนผ่านเกณฑ์แค่9 ล้าน 5 แสนคนส่วนอีก9 ล้าน 3 แสนคนโดยประมาณเนี่ยถูกปัดตกเรียกว่าผู้สมัครเนี่ยหายไปกว่าครึ่งนะครับขณะที่หลายคนไปตรวจสอบสิทธิ์นะครับไปพบว่าตัวเองไม่ผ่านเพราะอะไรคุณลุง62ระบบแจ้งว่าไม่ผ่านเพราะมีสถานะเป็นนักศึกษาหรือบางคนนะครับไม่มีรถยนต์แต่ระบบแจ้งว่ามีรถเนื่องจากว่าเป็นคนไปต่อภาษีรถให้กับลูกสาวหรือแม้แต่กระทั่งบางรายแจ้งว่ามีรถยนต์นะแต่มันเป็นรถของลูกหลานหรือขายไปแล้วอ่ะมันไม่ใช่รถของเขาโดยตรงอ่ะนะฮะเดี๋ยวมาดูเรื่องของกรรมสิทธิ์รถจักรยานยนต์ของคุณยายอรพินกันหน่อยจากจังหวัดมหาสารคามนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณยายหน่อยไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้นไปฟังครับบ่ว่าแม่ออกรถปะนะแม่บ่เคยมีแม่เป็นบัตรเก่าซ้ำแล้วเคยได้อยู่แล้วไหมได้ปกติได้อยู่ได้แล้วเขาว่าแม่มีกรรมสิทธิ์มีออกรถปะนะแม่บ่มีรถลูกหลานเคยเอาชื่อแม่ไปออกรถบ่โม่ไซรถโม่ไซจะโดนแล้วเขายึดขึ้นแล้วกันวันนั้นก็จะก่อยไปค้ำหรือไปออกบัดนี้แม่ชีเฮ็ดจังใดต่อนี่จังว่าใช่แม่เฮ็ดจังไดล่ะเพิ่นให้ไปอุทธรณ์แม่ก็บ่วางไดว่าหั่นแม่เคยได้เงินจากบัตรคนจนอยู่ใช่ไหมแม่ตอนนี้ได้อยู่ได้แต่ว่าพอมายืนยันสิทธิ์แล้วมันบ่ผ่านแม่ไปออกรถพะนะคือบ่ได้ไปออกรถอีหยังนั่นเด้แต่ว่ามอเตอร์ไซค์เขายึดไปหลายปีแล้วไปค้ำให้เขาก็มายึดแล้วคุณผู้ชมครับส่วนสาเหตุที่คนตกรอบกันเยอะขนาดนี้ในครั้งนี้นะครับเพราะว่าเกณฑ์ใหม่มันเข้มงวดขึ้นนะตรวจทั้งภาษีทั้งการถือครองอสังหาริมทรัพย์ตรวจพบนะฮะบางคนก็มีหุ้นบ้างแหละมีบัตรเครดิตนะฮะจนไปถึงมียอดบริจาคเงินเกิน100,000 บาทนะครับก็ถูกปัดตกนะฮะบอกว่าคู่คุณเหล่านี้ไม่ผ่านเกณฑ์เอาตรงๆคุณไม่ใช่คนจนหายไปกว่าครึ่งหนึ่งอาจารย์โก้เขาบอกนี่คือระบบคัดกรองที่บอกว่าละเอียดที่สุดนะฮะแต่สุดท้ายทำไมคนที่ถูกจัดหมวดว่าเป็นคนจนน่ะมันตกหล่นไปเยอะขนาดนี้และสุดท้ายก็ต้องมารับภาระพิสูจน์ความจนของตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าฮะอาจารย์ก็มองว่ามันประหลาดไหมมาในช่วงนี้แล้วมาในช่วงที่รัฐบาลก็เหนื่อยมากกับการที่จะต้องบริหารเงินค่าใช้จ่ายกับรายรับรายจ่ายเนี่ยมันชนกันแล้วนะฮะตอนนี้คืออาจารย์ก็ตั้งข้อสังเกตไงบ้างครับนี่คือความล้มเหลวของภาครัฐก่อนอื่นนะครับก็คือว่ารัฐจะทำอะไรควรจะต้องให้เกียรติประชาชนทุกคนมีเกียรติไม่ว่าจะรวยไม่ว่าจะจนแต่ระบบการคัดกรองของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องบัตรคนจนไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียน60-40ไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียน50-50อะไรก็แล้วแต่มันเปรียบเสมือนว่ารัฐบังคับให้ประชาชนเล่นลอตเตอรี่ซื้อไปแล้วก็นั่งลุ้นว่าจะได้หรือไม่ได้ชีวิตจะอยู่รอดหรือไม่รอดเหมือนเล่นลอตเตอรี่สิ่งนี้มันไม่ให้เกียรติกับประชาชนการทำนโยบายสังคมนิยมถ้าคุณจะช่วยประชาชนเอาเงินของรัฐซึ่งเป็นเงินของประชาชนนั่นแหละแจกเงินของประชาชนคุณต้องทำอย่างมีมาตรฐานที่เด่นชัดและคุณต้องทำอย่างให้เกียรติกับประชาชนไม่ให้ประชาชนนั้นจะต้องมานั่งลุ้นเสร็จแล้วระบบคัดกรองบอกว่าอะไรคนที่จนแทบไม่มีจะกินพบว่าภาครัฐบอกว่าเราไม่จนเพราะฉะนั้นเราไม่ได้เงินแล้วเราจะทำยังไงต่อเพราะฉะนั้น2ประเด็นนะครับวิธีการทำมันไม่ให้เกียรติประชาชน1 2ก็คือวิธีการทำนั้นมันล้มเหลวเมื่อกี้กี่คนนะครับสมัครบัตร18 ล้าน 8 แสนครึ่งหนึ่งไม่เข้าเกณฑ์ไม่เข้าเกณฑ์เพราะว่าไปเจอว่าบางคนก็มีเนี่ยมีทรัพย์สินมีนู่นนี่นั่นก็เลยไม่เข้าเกณฑ์นั่นแหละครับมันจะต้อง something wrong ไม่ใช่ที่ประชาชน something wrong นั่นก็คือที่ระบบคุณคัดกรองกันยังไงอะไรคือมาตรฐานอะไรคือมาตรฐานนะครับและคุณคิดเยอะเกินไปหรือไม่ถ้าคุณไปดูตัวอย่างประเทศที่ใช้ระบบสังคมนิยมที่ให้เงินช่วยประชาชนไม่ว่าจะเป็นสแกนดิเนเวียฝรั่งเศสที่ไหนก็แล้วแต่เขาไม่ต้องตั้งกฎเกณฑ์เยอะขนาดนั้นเขาแค่ดูฐานเงินเดือนของแต่ละคนหรือไม่มีเงินเดือนและเขาก็ให้ไปเลย
ถ้าคุณมาตั้งกฎเกณฑ์108,900แบบเนี้ยคุณกำลังสร้างสังคมให้เป็นสังคมที่ประชาชนนั่งรอลุ้นลอตเตอรี่ประชาชนที่มานั่งเล่นเสี่ยงดวงกับบัตรคนจน หรือคนละครึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่สิ่งนี้แหละครับมันไม่ให้เกียรติของความเป็นมนุษย์ของประชาชน คือจนลำบากยังไม่พอยังโดนหยามอีกด้วยมุมมองอาจารย์โก้แบบนี้นะอาจารย์เบียร์ครับ ชาวบ้านเอาตรงๆนะบางท่านนี่คือเขาก็รอความหวังตรงนี้เนาะพอประกาศออกมาอ้าวเขาไม่ได้เลยบางคนถึงเข่าสุดเลยนะเดือนละหลายร้อยบาทก็มีค่าสำหรับเขานะครับแต่ถ้ามองสะท้อนกลับไปเนี่ยเหตุการณ์แบบนี้แหละครับที่พอคนเขารอแล้วไม่ได้พอไม่ได้เสร็จปุ๊บเนี่ยหลักร้อยบาทหลายคนอาจจะบอกเฮ้ยแค่ไม่กี่ร้อยแต่ว่าให้แต่สำหรับคนบางคนเนี่ยหลายร้อยมันก็คือหลายร้อยนะมันก็คือเงินนะพอมันไม่ได้เสร็จปุ๊บร้องเสร็จปุ๊บเนี่ยมันสะท้อนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับสังคมในมุมของอาจารย์เบียร์บ้างครับคือถ้าในมุมสังคมอาจารย์อาจจะพูดมากอะไรไม่ได้แต่ถ้าในมุมหลักเกณฑ์เนี่ยอาจารย์มองว่าสุดท้ายแล้วถ้าเราพึ่งระบบไม่ได้อะมันต้องกลับมาพึ่งตัวเองพึ่งตัวเองด้วยการพยายามแบบบริหารจัดการตัวเองให้ได้มากที่สุดโดยไม่ไปนั่งรอคอยความหวังอันนี้มันก็เป็นเข้าระบบที่เรียกว่าความคาดหวังเนาะเวลาความคาดหวังเราไปคาดหวังในสิ่งที่มันเสื่อมมันก็จะย่อมผิดหวังเป็นธรรมดาเราไปคาดหวังกับรัฐบาลที่เสื่อมมันก็จะเกิดความผิดหวังกับตัวเราเพราะนั้นคือไม่อาจารย์พูดถึงว่ามุมทุกมุมมันมีความเสื่อมหมดเราทุกคนมันมีความเสื่อมหมดทีนี้พอเวลาเราไปคาดหวังอะความผิดหวังมันย่อมเกิดแล้วเราไปพึ่งพาพระเจ้าบอกว่าเวลาเราพึ่งพาสิ่งที่เสื่อมได้มันก็นำมาซึ่งความทุกข์ร้อนใจเหมือนที่เราเป็นกันอยู่ก็คือมันเป็นความทุกข์ร้อนใจอย่างที่อาจารย์ท่านบอกว่าทุกอย่างมันเกิดจากความล้มเหลวมาสะท้อนการบริหารจัดการการทำระบบวันนั้นที่เรามาขายออนไลน์กันระบบของรัฐบาลมันก็สะท้อนให้เห็นว่าระบบมันไม่ได้เรื่องจริงๆมันมีหลายอย่างที่มันไม่โอเคแล้วก็ไม่คิดจะปรับปรุงไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงไม่คิดจะทำอะไรให้มันดีขึ้นระบบช้าการคัดกรองไม่โอเคเนี่ยด่าทิกตอกไว้เยอะรัฐบาลก็เป็นเองเนี่ยระบบคือมันแบบว่ามันเหมือนมันดูเหมือนแบบเรื่องเยอะอาจารย์ด่าทิกตอกเยอะมากนะคือมันเรื่องเยอะอะระบบนั่นระบบนี่อะไรก็ไม่รู้วุ่นวายไปหมดแล้วก็หาอะไรไม่ได้ปิดกั้นสุดๆอันนี้ก็ปิดกั้นสุดๆเหมือนกันเสนออะไรไปก็ตกปัดตกให้ AI คัดกรองสุดท้ายล่วงลงหมดอย่างเงี้ยไม่ได้เหลือคุณภาพอะไรเพราะฉะนั้นอาจารย์เลยมองว่าจะเข้าใจได้ว่าภาคประชาชนทุกคนอ่ะมันมีความเดือดร้อนมันมีความเดือดเนื้อร้อนใจมันก็หวังพึ่งสิ่งที่คาดหวังว่าจะพึ่งได้แต่เมื่อพึ่งไม่ได้หลักธรรมมันก็ต้องมากลับมาที่หลักธรรมว่าสุดท้ายมันในเมื่อมันพึ่งใครไม่ได้ก็ต้องกลับมาพึ่งตัวเองเพราะฉะนั้นประชาชนก็ต้องพึ่งพาอาศัยกันเองต่อไปแล้วก็ลองพิจารณาดูว่าในครั้งต่อไปเราควรจะยังเลือกระบบแบบนี้ไหมรัฐบาลแบบนี้ไหมในการที่จะเอาเข้ามาเพื่อบริหารจัดการประเทศแต่ในเวลานี้เราจะทำยังไงก่อนก็เก็บไว้พิจารณาต่อไปแต่ถ้าตอนนี้ทำได้ก็คือถ้าใครมีสิทธิ์มีเสียงที่จะนำเสนอวิธีการแก้ไขปัญหาให้กับรัฐบาลพร้อมฟังไหมอาจารย์ว่าเอกชนหลายคนคงอยากจะช่วยเหลือแล้วรัฐบาลพร้อมที่จะรับฟังการแก้ไขปัญหาในระบบหรือเปล่ามีคือบางทีรัฐบาลไม่เอาคนเก่งจริงๆไปช่วยในการจัดการระบบเหล่านี้เพื่อคัดกรองมวลแต่เอาเฉพาะในพวกพ้องของตัวเองมันก็เกิดปัญหาตามมาได้เพราะถ้าเอาคนเก่งจริงๆไปช่วยอาจารย์คิดว่ามันน่าจะช่วยเหลือได้เยอะเพราะเอาเข้าจริงๆนะครับตอนนี้มันกลายเป็นว่าบางคนก็สงสัยว่าทำไมเขาไม่ผ่านพอไม่ผ่านเสร็จปุ๊บไปตรวจสอบอย่างที่ผมบอกคุณลุงท่านหนึ่งอายุ62บอกว่าเขาเป็นนักศึกษาแล้วมันจะมีความเชื่อมั่นกับระบบได้มากน้อยแค่ไหนว่าและสุดท้ายในที่ฉันไม่ผ่านเพราะว่าไม่ผ่านจริงๆหรือว่าไม่ผ่านเพราะว่ามันเกิดเออร์เรอร์ขึ้นอย่างเนี้ยอย่างอายุ62เป็นนักศึกษาหรือว่าคุณลุงเป็นนักศึกษาจริงเปล่าแสดงตัวด้วยเราไม่รู้ถูกต้องไหมฮะแต่เมื่อเกิดข้อสงสัยไงหรือคุณยายที่แบบไม่มีรถจักรยานยนต์แต่บอกเขามีพอแล้วเขาอุทธรณ์ได้ไหมก็นี่ฮะมันกลายเป็นภาระมันตกอยู่ที่ต้องไปทำเรื่องใหม่ใช่ไหมตัวเราหรือเปล่าในการที่จะต้องไปพิสูจน์ไงคือประเด็นหนึ่งที่อาจารย์เบียร์พูดและผมเห็นด้วยอย่างมากก็คือว่าในเมื่อพึ่งภาครัฐไม่ได้เราก็ต้องพึ่งตัวเองแต่อยากจะวิเคราะห์เพิ่มไปอีกพึ่งภาครัฐไม่ได้มันหมายความว่ายังไงหมายความว่าคุณพึ่งนักการเมืองไม่ได้คุณพึ่งผู้นำประเทศไม่ได้คุณพึ่งข้าราชการไม่ได้คุณพึ่งกฎหมายไม่ได้คุณพึ่งความยุติธรรมไม่ได้คุณพึ่งอะไรไม่ได้เลยคุณต้องหันมาพึ่งตัวเองแสดงว่านี่คือรัฐที่ล้มเหลวและการที่เราจะต้องมาพึ่งตัวเองมันหมายความว่ายังไงในอีกแง่มุมหนึ่งของการพึ่งตัวเองก็คือตัวใครตัวมันก็คืออะไรผมไม่ต้องสนแล้วผมไม่สนคุณผมไม่สนคุณผมไม่สนใครซึ่งหมายความว่ายังไงหมายความว่าถ้าผมจะต้องทำเพื่อตัวเองผมก็โกงได้สิทุจริตได้สิคอร์รัปชันได้สิเพราะว่าผมไม่สามารถที่จะพึ่งใครได้อีกแล้วนี่คือความล้มเหลวของภาครัฐที่จะต่อยอดไปถึงความล้มเหลวของภาคประชาชนซึ่งจะต่อยอดไปถึงการที่เรามีรัฐที่ล้มเหลวอันนี้แค่วาดภาพกว้างๆให้ฟังนะอาจจะยังไม่ได้เป็นอย่างนั้นมันยังห่างไกลแต่ว่ามันมีจุดกำเนิดได้ในเมื่อเราไม่สามารถที่จะพึ่งภาครัฐได้แล้ว
พึ่งอะไรไม่ได้แล้วจะยังไงต่อ นี่คือความเป็นอันตรายของประเทศหรือสังคมที่ประชาชนมีความรู้สึกว่าไม่สามารถพึ่งรัฐบาลหรือภาครัฐได้ พึ่งไม่ได้ก็อย่างที่อาจารย์เบียร์บอกนะตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ใช่ ตอนนี้สังคมเราเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ อาจารย์ก็เห็นมันเป็นแบบนี้มาตลอดนะ แล้วจะเป็นอย่างนี้ต่อไปใช่ไหมครับ ก็ถ้ามันเลือกไม่ได้ มันเลือกที่ดีกว่าไม่ได้ มันก็ต้องกลับมาพึ่งพาอาศัยตัวเอง อย่างอาจารย์เนี่ยอาจารย์พอจะหาได้ เราก็เลยไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เราก็ไม่ค่อยจะรู้ระบบเขาว่าอะไรยังไงลงทะเบียนวุ่นวายยากเย็นแค่ไหน เพราะอาจารย์พึ่งตัวเอง เพราะอาจารย์รู้ว่าถ้าไปลงลำคาญมันวุ่นวายมันหลายขั้นตอนมันหลายอย่างเราไม่มีเวลาในการที่ไปทำแบบนี้แต่คนที่เขาคาดหวังเขาพึ่งพาเขาต้องการที่จะพึ่งพิงอิงอาศัยกับรัฐบาลในการช่วย แม้มันจะเงินไม่กี่บาท แต่มันก็ต่อชีวิตเขาไปได้อีกลมหายใจหนึ่งที่มันจะสามารถทำให้เขาเข้าใจในระบบการใช้ชีวิตเขาได้ง่ายขึ้น แต่ทีนี้พอเวลารัฐบาลเป็นแบบนี้ก็ต้องกลับไปทบทวนตัวเอง คือเราอย่างการศึกษาธรรมะเนี่ยเราศึกษาเพื่อทบทวนตัวเอง ดังนั้นรัฐบาลฟังเสียงประชาชนก็เพื่อทบทวนตัวเอง อาจารย์ฟังเสียงพระเจ้าเพื่อทบทวนตัวเอง รัฐบาลก็ต้องฟังเสียงประชาชนเพื่อทบทวนตัวเองว่าตัวเองเนี่ยทำผิดทำพลาดในเรื่องไหนก็ต้องรีบแก้ไข ทีนี้ถ้ามัวแต่ช้าอึดอาดมันก็จะเกิดความเดือดเนื้อร้อนใจแก่ประชาชน ทีนี้ความเป็นภาวะผู้นำเนี่ยรู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจกับพี่น้องประชาชนไหมถ้าตัวเขาเองไม่รู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจกับพี่น้องประชาชน วางใจแบบช่างมันไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยแก้ทีหลังช้าๆหน่อยก็ไม่เป็นไรอันนี้มันก็สะท้อนถึงภาวะของความเป็นผู้นำว่า เราจะพึ่งพิงอิงอาศัยคนแบบนี้ไม่ได้แล้วตัวเขาเองก็ไม่มีวุฒิภาวะเพียงพอในการที่จะเป็นผู้นำเพราะเขาไม่มีความเดือดร้อนร่วมกันกับพี่น้องประชาชน ซึ่งมันตั้งกี่ล้านคนมันเป็นเกือบ10 ล้านคนที่มันหายไปจากระบบที่มันไม่ได้ตามระบบที่มันควรจะเป็น เพราะนั้นก็ต้องรีบวางแผน ไม่ใช่มัวแต่ช้าตามกระบวนการเดี๋ยวขอเล่นประชุมอะไรมันประชุมกันมันยังไม่สละตะอีกเหรอมันยังไม่ตกตะกอนตามความเป็นจริงเหรอเพราะนั้นก็ต้องเร่งรีบร้อนในการทำเพราะว่าพี่น้องประชาชนเดือดร้อนคนที่เดือดร้อนที่สุดก็คือผู้นำถ้าในชาดกเขาเรียกว่าสมัยพุทธกาลเนี่ยเวลาประชาชนเดือดร้อนเนี่ยคนที่เดือดร้อนที่สุดคือพระอินทร์แล้วบัลลังก์พระอินทร์ร้อนแล้วคำถามคือผู้นำเป็นแบบนี้หรือเปล่าเดือดร้อนใจแทนพี่น้องประชาชนไหมบริหารจัดการเพื่อพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนแล้วเอาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนไปใส่ใจตัวเองจริงๆหรือเปล่าถ้าใส่ใจจริงเรื่องทุกเรื่องมันจะออกมาเร็วมากมันจะแก้ไขกระทันหันทุกอย่างมันจะต้องออกมารวดเร็วแต่จะไม่รู้ว่ามันเร็วหรือไม่เร็วมันช้าหรือยังไงอาจารย์ไม่รู้เรื่องนี้เพราะฉะนั้นถ้าใส่ใจจริงมันควรจะต้องหาข้อยุติโดยไร้ข้อกังขาและรวดเร็วนะครับขอนิดนึงมันมีเรื่องตลกที่น่าสลดใจถ้าลองคิดดูนะครับตอนนี้นายกอยู่ที่จีนคุยเรื่อง AI รัฐมนตรีดีก็จะมี TH AI Passport ข่าวบริษัทจะมาลงทุน Data Center ก็เต็มไปหมดแต่ในขณะเดียวกันระบบคัดกรองบัตรคนจนของเรายังไม่ไปไหนเลย